นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสทัศน์ชอบด้วยพระองค์เองซึ่งเป็นผู้สอนมนุษย์และเทวดาทั้งหลายด้วยเสียงกล้าขอเจริญพรทุกคนทุกท่านญาติโยมผู้ปฏิบัติศาสนาวันนี้ก็จะนำเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพูดให้ฟังถ้าใครรู้จักทำแล้วก็ไม่ฟังก็ได้ฟังแล้วก็เบื่อหูถ้าไม่รู้จักทำก็ฟังไปดีที่พูดเดี๋ยวนี้ก็ คนเรามันก็หลงทำหลงธรรมะถ้ารู้จักทำแล้วก็ไม่ได้พูดกันอีกต่อไปหลงธรรมะหรือธรรมชาติก่อนธรรมชาติเนี่ยก่อด้วยอะไรดินธาตุดินน้ำไฟอะไรอีกอากาศวิญญาณธาตุทั้งหกมาประชุมกันเข้าเรียกว่าธรรมชาติทั้งหกมาประชุมกันเข้าเป็นก้อนเป็นกลุ่มท่านรู้ตั้งสมมติขึ้นมาเรียกว่าธรรมนี่แหละธรรมชาติหกอย่างมาประกอบกันเข้าบางทีท่านเรียกว่าสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งตั้งแต่สองอย่างขึ้นไปมาประกอบกันเข้าก็เรียกว่าสังขารหมดนี่เรียกว่าก้อนสากลกายไม่ใช่ของใครทุกคนเป็นของทั่วไปธาตุดินก็เป็นของทั่วไปธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟก็เป็นของทั่วไปวิญญาณธาตุก็เป็นของทั่วไปไม่ใช่ของใครสักคนต่อมาเราจะมาสำคัญตนคือหลงว่าเป็นเราอยู่เป็นของเราที่มาแสดงให้ฟังว่ามันไม่ใช่เราถ้ามันดูเป็นเราไหมนั่นนี่เป็นเขาไหมไม่เป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์คนไหมเนี่ยนี่ถ้ารู้อย่างนี้ไม่ฟังก็ได้ถ้าเป็นธรรมชาติไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราของเราจบกันทั้งที่ต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าเราหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรานี่แหละท่านเรียกว่าอุปทานขันธ์ห้าเขามาตั้งชื่อว่าขันธ์ห้าก็ไม่มีเป็นชื่อของธรรมชาติเฉยมาตั้งว่าขันธ์ห้ามาตั้งว่าตัวว่าตนว่าเราว่าเขาก็หลงว่าเป็นเราเป็นเขาจริงๆนี่นะพระองค์เองให้ละมิจฉาทิฏฐิละความเห็นผิดมิจฉาแล้วผิดทิฏฐิแล้วเห็น
เห็นผิดเรียกว่าอวิชชาหรือวิชาที่เกี่ยวกับอะไรกันหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีในเรามีในขันธ์ห้าจึงพากันเป็นบ้าไปหมดทั้งโลกนี่แหละไม่ใช่ศาสนาไหนก็เป็นเหมือนกันถ้ามาหลงว่าตายกับใจขันธ์ห้าเป็นเราเป็นบ้าทำไมว่าเป็นบ้าเพราะเห็นของไม่มีว่ามีเพราะเดียวคนดีหรือคนบ้าเหรอนะมีไหมแบบนี้มีไหมมีตัวมีตนไหมมีเรามีเขาไหมถ้าหลงว่าเป็นเราเห็นถูกก็เห็นผิดเนี่ยเพราะว่าที่บ้าแต่ที่ผิดของที่บ้าเห็นผิดนี่แหละพระองค์ต้องการสอนเกี่ยวกับนี้มันมีความเกิดขึ้นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาอย่างนี้ก็เป็นสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องเห็นว่ากายสัตว์แต่ว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใจสัตว์แต่ว่าใจไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาก็เห็นถูกต้องขึ้นมาที่เราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องเห็นว่าขันธ์ห้าไม่มีขันธ์ห้าไม่เป็นเราไม่เป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีเราไม่มีในขันธ์ห้ามันหมดเท่านี้นะมาเทียบเป็นวัยก็ต้องการให้เข้าใจอันนี้ที่มันหลงว่าเป็นเราเนี่ยมันก็เดือดร้อนขึ้นมาเห็นผิดอันนั้นเป็นเราไหมโอ้เห็นถูกต้องแล้วไม่ฟังอีกก็ได้เองเราเป็นขันธ์ห้าไหมล่ะขันธ์ห้าเป็นเราไหมเรามีในขันธ์ห้าไหมไม่มีขันธ์ห้ามีในเราไหมไม่มีมันก็หมดเท่านั้นเองจะมาฟังอะไรอีกพระนิพพานก็มีอยู่แค่แบบนี้ถ้าไม่มีเราอยู่ในนี้มันก็จะคนแค่เมื่อตายเลยลูกเมื่อตากับลูกกระทบกันหูกับเสียงกระทบกันวิญญาณรู้ขึ้นนี่เรามาหลงตรงนี้สำคัญบนถ้าเป็นปุถุชนนะถ้าเป็นพระโสดาบันก็มีเราในนี้ใช่ไหมให้เราเห็นโลกมันละดูเรื่องทั้งหมดทั้งเองให้เราได้ยินเสียงไหมหูกับเสียงกระทบกันวิญญาณหูรู้ขึ้นแล้วก็ดับไม่มีตัวตนและบุคคลใดหนึ่งจิตก็ไม่เสวยอารมณ์เวทนาก็ดับเย็นเป็นพระนิพพานนี่พระนิพพานนี่อยู่ไหนความโลภเกิดไหมถ้าไม่มีเราในหูได้ยินเสียงให้เราได้ยินไหมนี่มันมีเท่านี้พูดไปมากๆหลายๆเลยพูดขยายความไปเรื่อยๆถ้ามันเข้าใจตรงนี้แล้วไม่ต้องพูดทำนามทำดูกายกับใจไม่มีอยู่ที่อะไรเขาเรียกขันธ์ห้าเขาชื่อว่าขันธ์ห้ารู้จักสมมติไหมสมมติมันมีจริงไหมสมมติโอ้ยมันก็เข้าใจได้แต่ฟังอะไร
เรามีไหมล่ะเมื่อสามีกลับมาไม่ทันเวลาหน้าตาเราจะเป็นยังไงนะเป็นยังไงสีหน้าเป็นยังไงไม่พอใจนั่นให้ไม่พอใจแหมนี่ตรงนี้เลยเพราะหลงว่าเราดีไปทำอะไรอยู่ไปเห็นอะไรว่าในใจขึ้นมาแล้วหน้าก็เปลี่ยนสีขึ้นมาเป็นแต่หลังกันเสียงดีๆกับกระแทกเสียงโอ้เหมือนกับงูเห่าเลยนะหูก็เลยให้เขาตัวใช่ไหมทั้งก็มีแค่นี้เขามีไหมแต่เราไม่มีเขาก็ไม่มีเราไม่มีแล้วก็หมดเนี่ยซื้อรับซื้อบอกซื้อไปพระองค์ต้องการสอนคนดูถ้าดับตัวเราลงได้หมดที่จะพูดดับใจลงได้ดับกายลงได้ดับขันธ์ห้าลงได้ขันธ์ห้าไม่เป็นเราไม่มีในขันธ์ห้าหมดเรื่องขันธ์ห้ามันก็ทำงานอยู่เหมือนเดิมเข้าใจไหมล่ะเอาสมมติว่าขันธ์ห้าก็ไม่มีเอาสมมติว่าตามันมีไม่ละตานี่โดยสมมติขึ้นมาเรียกกันก็เฉยตายจริงๆมันมีไหมเขารู้จักเขาเป็นตาไหมหูจริงๆมีไหมนี่เป็นสมมติกันนั่นของคนแล้วกันก็สมมติไปไม่เบื่อในสมมติแหละความโลภเนี่ยสมมติไหมความโลภนะโอดสมมติไหมโอ้ยสมมติที่เห็นแล้วไม่หลงถ้าเป็นโลภเป็นโกรธขึ้นมาโกรธขึ้นแล้วมันดับไหมล่ะ